So proudly we hailed at the twilight's last gleaming. สหรัฐอเมริกากำลังฉลองครบ 250 ปีของประเทศอย่างยิ่งใหญ่ครับครั้งหนึ่งประเทศนี้เคยเป็นปลายทางที่คนทั้งโลกยอมแลกแทบทุกอย่างเพื่อให้ได้ไปมีชีวิตอยู่ที่นั่นแต่วันนี้ภาพมันกลับพลิกด้านครับคนอเมริกันบางส่วนไม่เห็นอนาคตที่สดใสในบ้านของตัวเองและกำลังตีตั๋วเที่ยวเดียวออกไปแสวงหาความหวังใหม่ในประเทศอื่นปรากฏการณ์นี้มีเหตุผลอะไรอยู่เบื้องหลังหรืออเมริกันดรีมสิ้นมนต์ขลังลงแล้วและความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะส่งผลอะไรตามมาติดตามได้ในรายการคีย์เมสเสจครับในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ถึงต้นศตวรรษที่ 20 สหรัฐอเมริกาไม่ต่างอะไรจากดินแดนแห่งการแสวงโชคลองนึกถึงผู้อพยพกว่า 12 ล้านคนที่เดินทางข้ามมหาสมุทรยาวนานหลายสัปดาห์เพื่อมายังมหานครนิวยอร์กดูนะครับบางคนมีกระเป๋าติดตัวแค่ไม่กี่ใบพูดภาษาอังกฤษก็ไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขามีเหมือนกันก็คือความหวังว่าชีวิตในประเทศใหม่นี้มันจะดีกว่าชีวิตที่ทิ้งไว้ข้างหลังตัวละครอย่างแจ็คดอสันจากภาพยนตร์เรื่องไททานิคก็เป็นหนึ่งในภาพแทนของผู้แสวงโชคในยุคนั้นนะครับสำหรับผู้อพยพรุ่นแรกพวกเขาอาจจะคลุกอยู่ในโรงงานร้านอาหารไม่ก็เปิดธุรกิจบริการเล็กๆที่ต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำแต่สิ่งที่พวกเขายอมกัดฟันทนคืออนาคตของคนรุ่นต่อไปด้วยความหวังว่าลูกหลานจะพูดภาษาอังกฤษได้ฉะฉานได้เข้าเรียนในโรงเรียนที่ดีกว่าและมีงานที่มั่นคงกว่าตัวเองแนวคิดนี้นักประวัติศาสตร์เจมส์ทัสโลอดัมเพิ่งมาตั้งชื่อให้มันเมื่อปี 1931 ว่าอเมริกันดรีมและอธิบายว่าที่สหรัฐอเมริกาไม่ว่าคุณจะยากดีมีจนอย่างไรทุกคนล้วนมีสิทธิ์ประสบความสำเร็จได้ด้วยความสามารถของตัวเองซึ่งสอดรับกับใจความในคำประกาศอิสรภาพปี 1776 ที่กล่าวถึงสิทธิในการดำเนินชีวิตเสรีภาพและการแสวงหาความสุขอย่างเท่าเทียมกันแล้วชีวิตที่ประสบความสำเร็จของอเมริกันดรีมมีหน้าตาแบบไหนบ้านชานเมืองรถยนต์งานประจำครอบครัวสุขสันต์และอาจจะมีสุนัขอีกสักตัวหนึ่งภาพความสำเร็จของชีวิตชนชั้นกลางที่พบเห็นได้ทั่วไปในหนังฮอลลีวูดมีจุดตั้งต้นมาจากกฎหมาย GI Bill ที่รัฐบาลทอดออกมาในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่ 2 ครับเพื่อเป็นเบาะรองรับให้ทหารผ่านศึกนับล้านนายที่กำลังจะเดินทางกลับมายังบ้านเกิดกฎหมายฉบับนี้สนับสนุนทุนการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยประกันการว่างงานและมอบสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยในอัตราดอกเบี้ยต่ำพิเศษให้โดยมีรัฐบาลเป็นผู้ค้ำประกันผลที่ตามมาคือคนจบปริญญาเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดและเปลี่ยนมหาวิทยาลัยจากเดิมที่เป็นพื้นที่ของกลุ่มคนร่ำรวยและชนชั้นสูงให้กลายเป็นพื้นที่ที่เปิดกว้างสำหรับคนธรรมดาทั่วไปความเปลี่ยนแปลงนี้ยังจุดชนวนให้เกิดยุคทองของสังคมชานเมืองหรือ Suburban Boom อัตราการเป็นเจ้าของบ้านในอเมริกาพุ่งทะยานจาก 44% ในช่วงปี 1940 ขึ้นไปยืนอยู่เหนือ 60% ในช่วงปี 1960 พูดได้ประมาณหนึ่งเลยครับว่ากฎหมาย GI Bill มีส่วนเนรมิตให้อเมริกันดรีมก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้และฮอลลีวูดก็ส่งออกอเมริกันดรีมไปสู่คนทั้งโลกผ่านหนังเพลงโฆษณาแบรนด์สินค้ามหาวิทยาลัยและเทคโนโลยีจนอเมริกากลายเป็นภาพลักษณ์สูงสุดของความเจริญก้าวหน้าและก็เป็นพิมพ์เขียวความสำเร็จที่คนทั้งโลกอยากจะก้าวไปยืนอยู่จุดเดียวกับพวกเขาประเทศไทยของเราก็เคยเชื่อในมนต์ขลังนั้นครับโดยเฉพาะยุคหลังสงครามเวียดนามเมื่อความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติแน่นแฟนขึ้นคนไทยจำนวนหนึ่งเดินทางไปเรียนทำงานแต่งงานหรือแม้กระทั่งสร้างชีวิตใหม่ที่อเมริกาจนกระทั่งเกิดชุมชนคนไทยหรือไทยทาวน์แห่งแรกของโลกขึ้นมาที่ย่านอีสต์ฮอลลีวูดลอสแองเจลิสครับแต่ตัดภาพสลับมาที่ปัจจุบันวันนี้สหรัฐอเมริกาเปลี่ยนไปแล้วครับภาพจำในฐานะประเทศที่ยิ่งใหญ่เสื่อมมนต์ขลังลงเรื่อยๆโดยเฉพาะในสายตาของพลเมืองของตัวเองมีคนอเมริกันเพียงแค่ 30% เท่านั้นครับที่มองว่าอเมริกาเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกและ2 ใน 3ของผู้ตอบแบบสอบถาม
คิดว่าประชาธิปไตยของอเมริกากำลังเสี่ยงจะล่มสลายความเชื่อใน American Dream เองก็เปลี่ยนไปเหมือนกันครับผลสำรวจของ Asmith Institute พบนะครับว่าคนอเมริกัน 30% มองว่า American Dream เป็นสิ่งที่ไกลเกินเอื้อมและ 49% ไม่เชื่อเลยครับว่าเพื่อนร่วมชาติคนอื่นๆจะสามารถบรรลุความฝันนี้ได้ที่สำคัญครับนิยาม American Dream ของพวกเขาต่างไปจากอดีตแล้วครับสิ่งสำคัญที่สุดอันดับแรกไม่ใช่ความสำเร็จในเชิงวัตถุแต่เป็นเสรีภาพในการเลือกใช้ชีวิตครับรองลงมาก็คือชีวิตครอบครัวที่ดีการเกษียณอย่างสบายและการมีบ้านของตัวเองนี่คือความเจ็บปวดของ American Dream ยุคใหม่เพราะว่าสิ่งที่พวกเขาเรียกร้องไม่ใช่ชีวิตที่หรูหราแต่เป็นแค่ชีวิตธรรมดาครับที่คนคนหนึ่งสมควรจะได้รับแต่ทว่าหนทางไปสู่สิ่งนั้นมันกลับแคบลงแพงขึ้นและไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสเท่าเทียมกันมีหนำซ้ำเสรีภาพที่เคยเป็นรากเหง้าของอเมริกาวันนี้ก็ไม่ได้เสรีเหมือนอย่างที่มันเคยเป็นครับถ้าอเมริกันดรีมเริ่มต้นจากการเก็บกระเป๋าเดินทางเข้าอเมริกาวันนี้ความฝันแบบเดียวกันมันกำลังพาคนบางส่วนเดินทางออกจากอเมริกา Brookings Institution สถาบันวิจัยนโยบายสาธารณะในสหรัฐประเมินนะครับว่าเมื่อปี 2025 สหรัฐมียอด Net Migration หรือคนย้ายออกจากประเทศมากกว่าย้ายเข้าติดลบประมาณ 150,000 คนและแนวโน้มนี้ทำท่าว่าจะพุ่งสูงขึ้นอีกในปี 2026 ครับภาพเดียวกันนี้อยู่ในข้อมูลอีกชุดหนึ่งของGallupครับบริษัทวิจัยที่ให้คำปรึกษาระดับโลกที่สำรวจความต้องการย้ายประเทศของชาวอเมริกันตั้งแต่ช่วงปี 2008 พวกเขาพบครับว่าปี 2025 ชาวอเมริกันประมาณ 1 ใน 5 หรือ 20% อยากย้ายไปอยู่ประเทศอื่นแบบถาวรโดยเฉพาะผู้หญิงวัย 15 ถึง 44 ปีที่ต้องการย้ายประเทศเพิ่มพุ่งสูงถึง 40% เพิ่มขึ้นถึง 4 เท่าเมื่อเทียบกับสถิติเมื่อปี 2014 และปลายทางที่พวกเขาอยากย้ายไปคือที่ไหนการสำรวจของ Harris Poll แคนาดาเป็นปลายทางอันดับหนึ่งตามด้วยสหราชอาณาจักรออสเตรเลียฝรั่งเศสและอิตาลีแต่การจะตอบให้ชัดไปเลยว่ามีคนอเมริกันย้ายไปอยู่ที่อื่นกี่คนมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะว่าไม่มีฐานข้อมูลชุดเดียวที่เก็บข้อมูลได้ครบถ้วนทั้งหมดจึงประเมินกันครับว่าคนอเมริกันกระจายตัวอยู่ทั่วโลกประมาณ 4-9 ล้านคนบางประเทศเช่นเม็กซิโกมีชุมชนอเมริกันขนาดใหญ่อยู่แล้วครับซึ่งกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเคยประเมินไว้ตั้งแต่ปี 2022 ครับว่าคนอเมริกันอาศัยอยู่ที่เม็กซิโกประมาณ 1.6 ล้านคนส่วนแคนาดามีคนอเมริกันมากกว่า 250,000 คนแต่ตัวเลขนี้อาจจะต่ำกว่าความจริงด้วยซ้ำครับเพราะว่ามีทั้งคนถือ2สัญชาติและคนที่ใช้ชีวิตข้ามพรมแดนไปมาในชีวิตประจำวันอย่างไรก็ตามพื้นที่ที่เห็นการไหลบ่าเข้าไปของคนอเมริกันหนาตาขึ้นเรื่อยๆในช่วงหลังมานี้ก็คือยุโรปทุกประเทศในยุโรปมีคนอเมริกันย้ายเข้าไปเพิ่มขึ้นโปรตุเกสตัวเลขแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครับมากกว่าประเทศอื่นๆเพราะหลังโควิด -19 เป็นต้นมาคนอเมริกันอาศัยอยู่เพิ่มขึ้นมากกว่า 500% ไมเคิล เลอบรองอดีตโปรดิวเซอร์ฝ่ายสร้างสรรค์ Adobe และ Paramount วัย 56 ปีปัจจุบันทำงานเป็นฟรีแลนซ์อยู่ที่ลิสบอนในเมืองหลวงของโปรตุเกสครับบอกกับ The Wall Street Journal ครับว่าเขาไม่คิดว่าจะได้เจอคนอเมริกันที่นี่มากขนาดนี้รองตัดสินใจพาครอบครัวมาเริ่มต้นชีวิตใหม่หลังโรงเรียนของลูกชายวัย 8 ขวบเกิดเหตุกราดยิงติดต่อกันถึง 2 ครั้งครับส่วนภรรยาของเขาซึ่งเคยเป็นที่ปรึกษาทางวิชาการก็ผันตัวมาทำอาชีพนายหน้าขายบ้านในกรุงลิสบอนให้คนอเมริกันเพราะว่าจากสถิติชาวต่างชาติที่ไปซื้อบ้านในโปรตุเกสเป็นคนอเมริกันไปแล้วกว่า 58%ไอร์แลนด์ก็เห็นแนวโน้มคล้ายกันครับโดยปี 2025 มีคนอเมริกันย้ายเข้าไอร์แลนด์ประมาณ 10,000 คนหรือเพิ่มขึ้น 2 เท่าจากปีก่อนหน้าคลื่นผู้อพยพนี้ขยายตัวทุกกลุ่มอายุตั้งแต่นักศึกษานับหลายหมื่นคนที่ยอมบินไปคว้าปริญญาในยุโรปเพื่อหนีค่าเทอมก้อนโตไปจนถึงกลุ่มผู้สูงอายุที่พากันย้ายไปใช้ชีวิตช่วงบั้นปลายในบ้านพักคนชราตามแนวชายแดนเม็กซิโกเพื่อเข้าถึงการดูแลในราคาที่สบายกระเป๋า
ไม่เว้นแม้กระทั่งอดีตรัฐคอมมิวนิสต์อย่างอัลเบเนียที่เพิ่งมีชาวอเมริกันเกือบ400 คนแห่ลงชื่อเข้าฟังวิธีย้ายสมโนครัวหลังประเทศนี้มอบวีซ่าสูตรพิเศษที่เปิดทางให้เข้ามาอาศัยอยู่แล้วก็ทำงานได้โดยไม่มีการเก็บภาษีรายได้ยาวนานถึง1 ปีเต็มและทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่การออกนอกประเทศไปเปลี่ยนบรรยากาศที่อื่นแค่ไม่กี่ปีแล้วค่อยกลับมานะครับเพราะว่าบางส่วนเริ่มมองหาสถานะระยะยาวเพื่อลงหลักปักฐานแบบจริงจังเห็นได้จากการยื่นขอสัญชาติอังกฤษของคนอเมริกันรอบปี 2025 ที่พุ่งขึ้นแตะระดับ 6,600 คนสูงที่สุดนับตั้งแต่เริ่มเก็บข้อมูลเมื่อปี 2004 ขณะเดียวกันการขอหนังสือเดินทางไอริชของคนอเมริกันก็เพิ่มแตะที่ 40,000 เล่มสูงที่สุดทุกสถิติเช่นกันครับเหตุผลเบื้องหลังที่ผลักดันให้ชาวอเมริกันจำนวนหนึ่งอยากจะหันหลังให้บ้านเกิดถาวรไม่ได้เกิดจากปัจจัยเดียวครับแต่เป็นผลลัพธ์จากแรงบีบคั้นที่สั่งสมมาหลายปีทั้งเรื่องปากท้องความมั่นคงและบรรยากาศทางการเมืองอย่างแรกที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือกับดักค่าครองชีพที่ขยับเพดานสูงครับแม้อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐปัจจุบันจะไม่พุ่งแรงเท่ากับยุคโควิด -19 นะครับแต่ข้อมูลจากสำนักงานสถิติแรงงานสหรัฐหรือ BLS ช่วยฉายภาพให้เห็นครับว่าตลอดปี 2025 ที่ผ่านมาราคาสินค้าและบริการโดยรวมเพิ่มขึ้น 2.7%ส่วนราคาอาหารเพิ่มขึ้น 3.1% นั่นหมายความว่าของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันมีแต่แพงขึ้นครับส่วนการมีบ้านซึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์สำคัญของอเมริกันดรีมกลายเป็นเรื่องที่ไกลเกินเอื้อมไปแล้วครับเพราะปัจจุบันนี้ราคาบ้านทั้งมือหนึ่งมือสองพุ่งทะลุ $400,000 สหรัฐหรือราคาบ้านในตอนนี้แพงกว่ารายได้เฉลี่ยของประชากรถึง5 เท่าตัวสิ่งที่ซ้ำเติมความฝันนี้ให้ริบปรีลงไปอีกก็คืออัตราดอกเบี้ยบ้านที่ขยับขึ้นไปยืนเหนือ 6% ครับส่งผลให้คนอเมริกันต้องแบกค่าผ่อนบ้านต่อเดือนสูงถึง $3,100 หรือแพงขึ้นเกือบเท่าตัวเมื่อเทียบกับช่วงปี 2020 ที่ยังอยู่แค่ $1,700 ฝั่งคนเช่าเองก็ไม่ได้สบายไปกว่ากันนะครับรายงานของ State of Nation Housing 2025 ชี้เห็นครับว่าปี 2023 มีผู้เช่าถึง 22.6 ล้านครัวเรือนหรือประมาณครึ่งหนึ่งของผู้เช่าทั้งหมดที่ต้องจ่ายค่าเช่าที่อยู่อาศัยเกิน 30% ของรายได้เลยทีเดียวปัจจัยต่อมาก็คือเรื่องค่ารักษาพยาบาลที่เป็นฝันร้ายของหลายครอบครัวโดย 38% ของคนที่พิจารณาย้ายประเทศบอกว่าต้องการไปอยู่ในที่ที่มีระบบสาธารณสุขที่ดีกว่าหรือราคาถูกกว่านี้ครับระบบสาธารณสุขในสหรัฐไม่ได้มีสิทธิรักษาพื้นฐานรองรับเหมือนกับไทยนะครับถ้าไม่อยากล้มละลายจากค่ารักษาพยาบาลจำเป็นที่ต้องมีประกันสุขภาพและถึงแม้จะมีประกันสุขภาพก็ไม่ได้แปลว่าจะรักษาฟรีนะครับเพราะยังมีค่าเบี้ยรายเดือนค่ายาค่าหมอและเงินส่วนแรกเข้าที่ต้องจ่ายเองจากการเก็บข้อมูลของคนอเมริกัน 20,000 คนครับมี1 ใน 3ตัวอย่างยอมลดค่าใช้จ่ายจำเป็นในชีวิตประจำวันเช่นลดค่าอาหารหรือค่าสาธารณูปโภคเพียงเพื่อนำเงินมาจ่ายค่ารักษาพยาบาลหญิงอเมริกันที่ย้ายไปอยู่ประเทศอัลเบเนียเธอแปลกใจมากครับหลังจากที่เธอรักษาอาการกระดูกหักเสร็จเธอสามารถที่จะเดินออกจากโรงพยาบาลได้เลยโดยไม่ต้องควักเงินจ่ายค่ารักษาเลยเธอยืนยันด้วยครับว่าคนอเมริกันสามารถมีชีวิตอยู่ในอัลเบเนียได้สบายๆด้วยเงินเพียงแค่ $1,000 ต่อเดือนครับในมิติของการเมืองความขัดแย้งที่รุนแรงได้สร้างรอยร้าวในสังคมจนหลายคนรู้สึกแปลกแยกจากบ้านเกิดแล้วครับย้อนไปเมื่อปี 2024 ทันทีที่ทราบผลว่าโดนัลด์ทรัมป์ชนะการเลือกตั้งยอดค้นหาวิธีการย้ายประเทศไปนิวซีแลนด์ใน Google ก็พุ่งทะยานขึ้นเกือบ 2,000% ครับย้ายไปอยู่แคนาดาก็พุ่งกว่า 1,270% จนนักวิชาการเรียกการย้ายออกของคนอเมริกันอีกชื่อหนึ่งว่า Donald Dash อีกผลสำรวจของ Harris Poll ยิ่งช่วยตอกย้ำว่าการเมืองกลายเป็นหนึ่งในแรงผลักดันที่สำคัญของคนอเมริกันที่คิดจะย้ายประเทศครับเพราะว่า 48% ของผู้ที่พิจารณาใช้ชีวิตนอกสหรัฐระบุว่าพวกเขาไม่พอใจกับผู้นำทางการเมืองในปัจจุบันชายคนหนึ่งและภรรยาที่กำลังศึกษาขั้นตอนการย้ายประเทศไปเม็กซิโกแบบจริงจังบอกครับว่าฟางเส้นสุดท้ายของพวกเขาขาดลงเพราะคำตัดสินของศาลสูงสุดที่ยกเลิกสิทธิการทำแท้งตามรัฐธรรมนูญ
รวมถึงคำพิพากษาที่ลดทอนความเข้มแข็งของกฎหมายสิทธิในการออกเสียงเลือกตั้งซึ่งพวกเขาถือว่าเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าประเทศกำลังถอยหลังการย้ายประเทศของคนอเมริกันเริ่มกลายเป็นประเด็นร้อนในบางประเทศเพราะว่าคนอเมริกันหรือว่ากลุ่มดิจิทัลโนแมดที่ยังคงรับรายได้เป็นสกุลเงินดอลลาร์สามารถจ่ายค่าเช่าบ้านค่าอาหารและค่าบริการได้ในระดับที่สูงกว่าคนท้องถิ่นครับเมื่อคนเหล่านี้พากันอพยพเข้าไปกระจุกตัวอยู่ในเมืองเดียวกันมันจะเกิดกลไกตลาดที่บิดเบี้ยวเจ้าของอสังหาริมทรัพย์และผู้ประกอบการปรับราคาขึ้นตามกำลังซื้อของชาวต่างชาติดันให้ค่าครองชีพและค่าเช่าบ้านพุ่งสูงลิ่วจนคนท้องถิ่นดั้งเดิมถูกเบียดขับออกจากพื้นที่ของตัวเองที่เคยอยู่ครับภาพนี้มันเกิดขึ้นแล้วครับที่เม็กซิโกซิตี้ค่าเช่าบ้านในบางพื้นที่ดีดตัวขึ้น 50% เลยครับโดยเฉพาะย่านโรม่าและคอนเดซาจุดหมายยอดนิยมของคนอเมริกันความตึงเครียดที่สะสมมานานหลายปีระเบิดออกมาเป็นการประท้วงครั้งใหญ่เมื่อปี 2025 เพื่อต่อต้านกระแส gentrification หรือการเปลี่ยนเมืองให้เป็นเมืองของคนมีเงินผู้ประท้วงจำนวนหนึ่งไม่ได้มองว่านี่เป็นเรื่องของการเกลียดชังชาวต่างชาติแต่มันคือปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจระหว่างคนที่ถือเงินดอลลาร์กับคนที่รับเงินเดือนเปโซอันน้อยนิดไนท์คลับแห่งหนึ่งในเม็กซิโกซิตี้ถึงขั้นตั้งค่าเข้าราคาพิเศษถ้าเป็นคนท้องถิ่น$14แต่ถ้าเป็นคนอเมริกันต้องจ่าย$300เพื่อประท้วงที่พวกเขาเข้ามาทำให้ค่าครองชีพในย่านนั้นมันพุ่งสูงจนกู่ไม่กลับข้ามไปที่ยุโรปรับปัญหานี้หนักข้อจนถึงขั้นที่รายการโทรทัศน์ช่วงพรามไทม์ของโปรตุเกสต้องชวนนักการเมืองมาถกเถียงกันเพื่อหาทางหนีทีไล่ไม่ให้คนท้องถิ่นเสียเปรียบผู้มาเยือนหน้าใหม่ซึ่งรัฐบาลโปรตุเกสพยายามแตะเบรกด้วยการประกาศปรับเงื่อนไขของโครงการ Golden Visa บางส่วนพร้อมจำกัดการออกใบอนุญาต Airbnb หน้าใหม่และหันมาลงทุนสร้างที่อยู่อาศัยในราคาที่เก็บต้องได้สำหรับคนในประเทศหลังจากที่ปล่อยให้ค่าเช่าในลิสบอนดีดตัวสูงขึ้นอย่างบ้าคลั่งครับส่วนที่สเปนความไม่พอใจไม่ได้อยู่แค่ในรายการโทรทัศน์ครับแต่มันปรากฏอยู่บนกำแพงเมืองบาร์เซโลนาเลยที่มีกราฟฟิตี้สีดำพ่นข้อความสั้นๆเขียนว่าพวกดิจิทัลโนแมดกลับบ้านไปซะหากมองในมุมกลับนะครับการหลั่งไหลเข้ามาของคนอเมริกันหรือว่ากลุ่มดิจิทัลโนแมดไม่ได้มีแค่แง่ลบเสมอไปเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้ว่าการใช้จ่ายของพวกเขาไม่ว่าจะซื้อของเช่าที่อยู่อาศัยจ้างงานและการเปิดธุรกิจใหม่ๆล้วนแล้วแต่เป็นการอัดฉีดเงินมหาศาลให้กับระบบเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆแต่ก้อนเงินนี้มันไม่ได้กระจายอย่างเท่าเทียมครับคนที่ได้ประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วยมักจะเป็นกลุ่มเจ้าของที่ดินนายทุนอสังหาริมทรัพย์เจ้าของห้องเช่า Airbnb หรือธุรกิจขนาดใหญ่ที่จับตลาดระดับบนในขณะที่คนทำงานหาเช้ากินค่ำและมนุษย์เงินเดือนท้องถิ่นกลับต้องเป็นผู้แบกรับผลกระทบไปแบบเต็มๆโดยที่รายได้ในกระเป๋าของพวกเขาไม่ได้เพิ่มขึ้นตามแต่อย่างใดซึ่งก็เป็นปัญหาที่ประเทศปลายทางจะต้องเข้ามาจัดการในภาพใหญ่คลื่นการย้ายออกของคนอเมริกันในชั่วโมงนี้กำลังบอกโลกครับว่าอเมริกันดรีมไม่ได้ล่มสลายลงเพียงแต่เปลี่ยนหน้าตาไปอีกแบบหนึ่งครับยิ่งเมื่อพรมแดนเปิดกว้างและบ้านตัวเองไม่ใช่พื้นที่ที่สบายใจอีกต่อไปการออกไปแสวงหาชีวิตที่ดีกว่าบนแผ่นดินอื่นมันจึงกลายเป็นนิยามใหม่ของอเมริกันดรีมแต่ต่อให้สถานการณ์ของอเมริกาปัจจุบันมันจะดูน่าถอดใจแค่ไหนนะครับสุดท้ายกลไกทางการเมืองมันจะทำหน้าที่ผลัดเปลี่ยนและคัดคนออกไปเองตามวงรอบธรรมชาติผ่านเสียงของประชาชนครับเมื่อวันนั้นมาถึงไม่แน่นะครับเราอาจจะเห็นคนอเมริกันแห่กันเก็บกระเป๋าแล้วก็กลับไปที่อเมริกันอีกก็เป็นได้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ตามรายการคีย์เมสเสจแลกเปลี่ยนความเห็นรวมถึงข้อมูลดีๆกับเราอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดฟีเจอร์ซุปเปอร์แตงเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ